ตรงนี้เราว้าวพอมาตรงนี้ก็ตกหนักอยู่นะตรงนี้ตกหนักอยู่นะว้าวว้าวพอมาถึงตรงนี้ก็ตกหนักเลยแถวถนนข้าวหลามถนนข้าวหลามตกหนักตกหนักแล้วตรงนี้ตกหนักแล้วมองข้างหน้าไม่เห็นถนนเลยมองไม่เห็นถนนเลยตอนนี้โอ้โหหนักเลยละตรงนี้มองไม่เห็นถนนข้างหน้าเลยตกหนักเลยตกหนักเลยครับตอนนี้ตกหนักเลยครับเอาแล้วสิตกแล้วสิหนักเลยอันนี้เดือนมีนาคม2568นะครับเวลานี้ก็4 โมง 45 นาทีพายุฤดูร้อนกระหน่ำพายุฤดูร้อนกระหน่ำข้างหน้านี่มองไม่เห็นถนนเลยข้างหน้ามองไม่เห็นถนนเลยตกหนักมากครับก็ถือว่าเย็นชุ่มฉ่ำก็ดีเหมือนกันได้ล้างรถเป็นในตัวเพราะว่ารถมันไม่ได้ล้างมานานหนักอยู่นะเป็นล้างรถเป็นในตัวร้อนมาหลายวันแล้วนะร้อนมาหลายวันแล้วที่กรุงเทพไม่รู้ว่าหนักหรือเปล่านะอันนี้ตอนนี้อยู่ที่ถนนมอเตอร์เวย์สาย7แถวถนนข้าวหลามแถวถนนข้าวหลามนะวันพฤหัสที่13 มีนาคม2568เวลานี้ก็4 โมง 45 นาทีปริมาณรถไม่มากหรอกเพราะว่าปริมาณฝนนี่ระดับ5ฝนตกระดับ5เลยต้นสายใบปัดน้ำฝน2 ใน 3ก็ถือว่าตกถือว่าตกหนักอยู่
ไปในตัวตกหนักอยู่ถือว่าตกหนักอยู่โอเคเลยใช้ได้เนี่ยหายร้อนไปทีนี้ต้นไม้ก็ได้น้ำนี่จะดูร้อน